มาล่าหมึกสายหอมมากครับผมแล้วก็เฟงกิ้งทะเลถังร้านอยู่ที่ลานหน้ามอมหาลัยทักษิณครับเป็นโรงอาหารเลือดโดมโค้งๆนี่เลยครับ